วัสดีค่ะวันนี้นะเราจะมารีวิวเป็นสลามนะคะก็อันนี้นะคะเรามาเป็นผู้ช่วยนะคะอันนี้แขกรับเชิญนะคะก็จากช anel อิงสกูชี่นะคะก็แบบไปกดซับสไครต์ให้เราด้วยนะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเป็นสลามนะคะเดี๋ยวจะมาจิ้มฟินเนาะจิ้มฟินแผ่บ้างแผ่บ้างเดี๋ยวทำไมจิ้มฟินค่ะจิ้มฟินก่อนมันไม่ค่อยได้ยินนะได้ยินไหมอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะเดี๋ยวเราจะมายืดให้ดูดีกว่ามายืดให้ดูนะคะนี่ค่ะมันยืดดีมากค่ะแบบมันยืดได้ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วเนาะก็ฝากติดตามช anel อาร์มินีด้วยนะคะก็วันนี้ก็บ๊ายบาย